สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีหมิ่นนะครับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเพิ่มวิธีการชำระเงินของตัว Google Adsense นะครับนั่นก็คือการใส่ธนาคารของเรานะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรายืนยันตัวตนในตัวของ Google Adsense เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เพิ่มวิธีการชำระเงิน ที่ทาง Google Adsense จ่ายเข้ามาเพื่อเราก็จะใส่ธนาคารเพื่อจะรับเงินในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับให้เรามาที่ตัวGoogle Adsense นะครับแล้วให้เลือกที่ขีดสามเหลี่ยมด้านบนซ้ายมือนะครับกดเข้ามาเลยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับให้เราเลือกที่การชำระเงินก็จะมีช้อยให้เราเลือกนะครับเป็น2ช้อยก็คือข้อมูลการชำระเงินแล้วก็ตรวจสอบเพื่อยืนยันให้เราเลือกที่ข้อมูลการชำระเงินนะครับคลิกเข้าไปได้เลยพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีช่องทางการรับชำระเงินของคุณเพิ่มขึ้นมานะครับให้เราคลิกตรงเพิ่มวิธีการชำระเงินตรงสีน้ำเงินได้เลยนะครับเราคลิกเข้าไปเลยพอถึงหน้านี้นะครับก็จะมีให้ใส่ในส่วนของตัวชื่อบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็ชื่อธนาคารนะครับแล้วก็มีตัวสวิฟเนี่ยรหัสตัวนี้ให้เราพิมพ์ที่ Google ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราจะใส่ในส่วนของตัวกสิกรอย่างนี้นะครับเราก็พิมพ์ค้นหาใน Google ว่ารหัสตัวสวิฟเนี่ยของกสิกรคือรหัสอะไรนะครับแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับพอถึงตรงนี้นะครับก็จะมีเลขบัญชีแล้วก็ยืนยันเลขบัญชีอีกครั้งนะครับพอเสร็จให้เราเลือกตรงที่ตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลักนะครับก็กดบันทึกได้เลยครับพอเรากรอกรายละเอียดเสร็จนะครับช่องทางการชำระเงินก็จะมีชื่อบัญชีของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับในถึงขั้นตอนนี้ก็จะมีอีเมลส่งมายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับพอถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับการใส่บัญชีเพื่อรับเงินนะครับซึ่งก็เป็นธนาคารของเรานั่นแหละครับพอถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการยืนยันที่อยู่นะครับนั่นก็คือเขาจะส่งพินมาให้เรานั่นแหละครับมีเลข6ตัวนะครับประมาณ2-4อาทิตย์นะครับหรือบางที่ก็อาจจะนานกว่านั้นนะครับก็ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจะดูวิธีการใส่พินหรือการเปลี่ยนที่อยู่ก็เดี๋ยวเราทำให้คลิปหนึ่งนะครับไปดูเลือกดูได้เลยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม